วัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์ในช่องเมย์เวิลด์นะคะเพื่อนๆคลิปที่แล้วเมย์ได้สาธิตวิธีการทำแพทเทิร์นกระโปรงทรง A แล้วก็มีกระเป๋าผ้าแบบนี้แล้วนะคลิปนี้เรามาดูวิธีการตัดเย็บกระโปรงตัวนี้กันค่ะใครที่ยังไม่ได้ชมวิธีการทำแพทเทิร์นนะคะเมย์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะคลิปนี้เราไปดูวิธีการตัดเย็บกระโปรงตัวนี้เลยค่ะเอาแพทเทิร์นจากคลิปที่แล้วขึ้นมาเอาแพทเทิร์นวางบนผ้าที่พับครึ่งไว้เพื่อนๆเตรียมผ้าก่อนตัดด้วยนะคะตัดเพื่อเย็บโดยรอบประมาณ1 เซนแล้วก็ขอบเอวเราจะตัด2 ครั้งค่ะตัดเสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะเรามาดูกระโปรงชิ้นหน้าค่ะเพื่อนๆเมย์มาร์กตำแหน่งเกล็ดค่ะเอาเข็มหมุดปักที่ปลายเกล็ดนะคะเอาช็อกมาร์กตำแหน่งปลายเกล็ดไว้ค่ะขีดเกล็ดจากนั้นเมย์ก็จะไปกลัดเข็มหมุดนะคะแล้วเราก็จะไปเย็บเกล็ดค่ะเย็บทั้ง4 เกล็ดให้เรียบร้อยจากนั้นนะคะเมย์ก็จะรีดล้มเกล็ดมาที่กลางหน้าค่ะเราสับกระเป๋านะคะเอาด้านถูประกบกันแล้วก็เย็บติดกันตรงปากกระเป๋าค่ะเมย์เย็บเสร็จเมย์ก็ซิกแซกนะคะล้มตะเข็บมาทางฝั่งสับกระเป๋าค่ะหรือว่าฝั่งผ้าชิ้นเล็กรีดปากกระเป๋าให้เรียบร้อยเอาตัวกระเป๋านะคะเพื่อนๆเอาด้านถูประกบลงไปค่ะแล้วเราก็จะไปเย็บติดกันแบบนี้นะคะเย็บกระเป๋ากับสับกระเป๋าติดกันเราเย็บเป็นตัว L ค่ะซิกแซกให้เรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆจากนั้นค่ะเมย์จะขอเย็บติดกันที่เอว
เย็บกระเป๋าติดกันที่ตะเข็บข้างค่ะทั้งสองข้างเลยนะคะไปเย็บค่ะเราพักชิ้นหน้าไว้ก่อนนะคะเรามาดูชิ้นหลังค่ะชิ้นหลังเมย์ก็จะลอกเกล็ดออกมาค่ะเย็บเกล็ดชิ้นหลังจากนั้นค่ะเมย์ก็จะรีดล้มเกล็ดนะคะไปที่กลางหลังเมย์ไม่ได้เตรียมผ้าก่อนนะคะเพื่อนๆพอเมย์ฉีดน้ำลงไปอย่างเงี้ยผ้าเมย์จะหดนะล้มเกล็ดไปกลางหลังค่ะเมย์จะไปซิกแซกกลางหลังนะคะซิกแซกเรียบร้อยค่ะเมย์เอาด้านถูกประกบกันที่กลางหลังค่ะวัดลงมา7 นิ้วมาร์กไว้ค่ะ7 นิ้วนะคะจากนั้นมันก็จะเย็บติดกันค่ะเมย์เริ่มเย็บตำแหน่ง7 นิ้วที่เรามาร์กไว้เย็บยาวมาเลยค่ะรีดแบตะเข็บชิ้นหลังเอาชิ้นหน้าขึ้นมาค่ะเอาชิ้นหลังประกบลงไปที่ตะเข็บข้างแล้วก็จะไปเย็บติดกันที่ตะเข็บข้างซิกแซกค่ะรีดล้มตะเข็บมาทางด้านหลังชายกระโปรงเมย์ใช้วิธีพับเย็บ2 ครั้งค่ะตรงนี้นะคะใครจับโพงแล้วก็พับเย็บแค่ครั้งเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าตอนเราตัดผ้าเราไม่ได้ตัดเผื่อไว้เยอะนะเรียบร้อยค่ะมาดูขอบเอวค่ะเพื่อนๆเราตัดไว้2 ชิ้นแล้วก็เราแพทเทิร์นไปวางบนผ้ากาวนะคะแล้วก็ตัดผ้ากาวเสมอกับแพทเทิร์นเลยค่ะเอาด้านมีกาวประกบลงไปบนด้านผิดค่ะของขอบเอว1 ชิ้นนี่นะคะพอเราไม่ได้เตรียมผ้านะเพื่อนๆรีดฉีดน้ำปุ๊บเนี่ยค่ะผ้าจะหดนะพอผ้าหดเนี่ยก็จะทำให้กระโปรงมันตัวเล็กลงนะคะของเมย์มันตัวเล็กมากเลยอะ
รีดผ้ากาวติดกับตัวผ้าค่ะแต่เมย์ก็ยังทำต่อนะคะทำให้เสร็จชิ้นนี้นะคะเรารีดผ้ากาวไว้แล้วเอาอีกชิ้นหนึ่งค่ะเอาด้านถูกประกบลงไปเย็บติดกันที่เอวค่ะเมย์ใช้ริมผ้ากาวเป็นแนวในการเย็บนะคะเพื่อนๆพอเราเย็บเสร็จค่ะมันก็จะล้มตะเข็บเราล้มตะเข็บมาทางฝั่งที่ไม่ได้รีดผ้ากาวจากนั้นค่ะเราก็จะรีบขอบเอวให้เรียบร้อยนี่นะคะพอไปขอบเอวเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะว่าผ้ามันหดนะคะและเอวมันก็จะเล็กลงค่ะเพื่อนๆตอนใส่ก็คือแน่นมากนะเรียบร้อยค่ะมีพับครึ่งหาจุดกึ่งกลางค่ะเอาตัวกระโปรงขึ้นมาค่ะเอาด้านถูกประกบกันที่เอวด้านหน้านะคะเอาจุดกึ่งกลางประกบกันไล่กัดเข็มหมุดค่ะเย็บขอบเอวติดกับตัวกระโปรงรีดขอบเอวค่ะเมย์จะติดซิปที่กลางหลังนะคะเพื่อนๆเมย์ใช้ซิปซ่อน9 นิ้วค่ะประกบลงไปแบบนี้เมย์จะแปะวิธีการติดซิปซ่อนแบบละเอียดไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็เย็บย้ำตรงนี้นะคะจากนั้นเราก็จะไปกัดเข็มหมุดค่ะแล้วก็เย็บซิปอีกข้างค่ะได้แบบนี้นะคะเราก็จะลูดซิปขึ้นมาค่ะดันหัวซิปออกมาลูดขึ้นไปแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเมย์ก็จะพับขอบเอวลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้มือสอยเย็บเก็บให้เรียบร้อยนะคะกระโปรงทรงเอสั้นของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมีกระเป๋าข้างด้วยนะคะซิปหลังค่ะ
โปรงทรงเอของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆตั้งแต่แพทเทิร์นจนตัดเย็บเลยนะคะใครชอบก็ทำตามดูค่ะใครมีคำถามมีคอมเมนต์มีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เมย์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ